สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะกลับมาพบกับแนนอีกแล้วค่ะสำหรับเมนูที่จะทำในวันนี้นะคะไม่ยุ่งยากเลยค่ะนั่นก็คือเมนูกะหล่ำปีผัดไข่นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะเรามาเริ่มทำเมนูกะหล่ำปีผัดไข่ใส่กุ้งกันเลยนะคะเราจะเริ่มจากตั้งกระทะค่ะแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะพอกระเทียมเริ่มหอมนะคะก็ใส่กุ้งลงไปค่ะพอกุ้งเริ่มสุกนะคะก็ใส่กะหล่ำปีลงไปค่ะผัดให้เข้ากันแล้วปรุงรสค่ะซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายค่ะก็เกลือเล็กน้อยนะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะให้ผักสุกไฟปานกลางนะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะเสร็จแล้วค่ะเขี่ยผักไว้ด้านข้างนะคะก็เติมน้ำมันลงไปนิดนึงแล้วก็ไข่ค่ะก็ยีไข่ให้แตกนะคะพอไข่เริ่มสุกค่ะก็ตักผักลงมาคลุกเลยผัดไปเรื่อยๆจนไข่นะคะเริ่มแห้งค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันค่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกะหล่ำปีผัดไข่ใส่กุ้งนะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆสำหรับใครที่เพิ่งหัดทำอาหารครั้งแรกนะคะเมนูนี้รับรองได้ค่ะว่าต้องถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนสวัสดีค่ะ